ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันฆ่ากันเลยเรียกว่าฆ่ากันได้ฆ่ากันเลยแล้วต่อกำลังจะเอาคนที่เขาแข่งขันกันดุเดือดมาเจอกันมาแฮงเอาท์กันมาแชร์ยากปะความรู้กันดูยากเนาะมันแทบจะเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้เลยปะร้านอาหารมันสามารถเป็นมิตรกับโลกเป็นมิตรกับสังคมได้ยังไงบ้างคิดง่ายๆว่าทุก 5% ของการทำอะไรคิดถึงคนอื่นให้มากขึ้นร้านอาหารในเมืองไทยมี 700,000 รายอ่ะมันก็ช่วยได้นะคุณอาจจะยังใช้พลาสติกแต่อันนี้ถ้าไม่จำเป็นลดสัก 5% ได้ไหม 5% ของวัตถุดิบคุณซื้อจากร้านค้าในรัศมี10กิโลได้ไหม 5% ไม่ทำให้ชีวิตแย่ลงแต่ 5% ที่คุณเหนื่อยขึ้นมันเป็น 5% ที่คุณมาเป็นจุดขายได้นะถ้าฉันต้องรักโลกมันคือต้นทุนเพิ่มเปล่าต้องลงทุนเพิ่มต้องเหนื่อยเพิ่มต้องอะไรอย่างนี้มันมีตัวอย่างไหมว่าจริงๆแล้วลดต้นทุนด้วยซ้ำไปถ้าเราจะทำดีต่อคนอื่นแล้วกันเหนื่อยมากขึ้นไหมใช่จะดีต่อคนอื่นต้นทุนสูงขึ้นไหมใช่จะดีต่อคนอื่นต้องปวดหัวกว่าปกติไหมใช่แต่ถ้าถามว่าแล้วมันคุ้มกว่าหรือเปล่าคุ้มไหมคนปัจจุบันมากินร้านอาหารไม่ได้มากินอาหารเขามากินตัวตนก้องกินกรีนทอล์กพอดแคสต์สวัสดีครับก้องกินกรีนทอล์กเรื่องกระทบโลกที่ผู้บริโภคควรรู้ครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยกับหนึ่งธุรกิจที่ใกล้คุ้นเคยกับชีวิตประจำวันของพวกเราทุกๆคนนะครับผมในทุกๆกลุ่มคนในทุกๆโอกาสไม่ว่าจะเป็นชีวิตประจำวันหรือว่าโอกาสพิเศษนะครับตราบใดที่เราต้องกินเราก็จะต้องคุ้นเคยและก็ไปผูกพันมีส่วนร่วมกับธุรกิจนี้นั่นคือธุรกิจร้านอาหารนะครับแขกรับเชิญของผมวันนี้นี่เรียกว่าน่าจะเป็นคนที่มีเพื่อนทำธุรกิจร้านอาหารมากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยผมว่าอย่างนั้นนะผมกล้าพนันเลยนะครับเพื่อนเขาเยอะจริงๆนะฮะแล้วก็ผมได้รู้มาว่าความฝันของเขาคืออยากจะทำให้ร้านอาหารทุกร้านในประเทศไทยเนี่ยเป็นเพื่อนกันบนสนามธุรกิจอันดุเดือดแบบนี้เขาจะทำให้ทุกคนมาเป็นเพื่อนกันมาแชร์ความรู้กันเป็นสังคมที่แบ่งปันกันมันจะเป็นไปได้จริงไหมนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยที่ชวนมาออกก้องกินกรีนทอล์กในวันนี้นะครับอยากจะชวนคุยด้วยว่าเฮ้ยธุรกิจร้านอาหารสามารถเป็นมิตรกับโลกได้ขนาดไหนได้มากแค่ไหนช่วยอะไรโลกได้บ้างนะครับเดี๋ยววันนี้คงจะได้ฟังมุมมองจากเขานะครับวันนี้ผมอยู่กับต่อเพนกวินครับสวัสดีครับต่อครับสวัสดีครับก้องครับเราสองคนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ลาดกระบังคุ้นเคยกันตั้งแต่เรียนมหาลัยที่คณะสถาปัตย์คณะเดียวกันรุ่นเดียวกันแค่คนละห้องคนละสาขานะครับเห็นอย่างนี้นี่คือตอนนี้เขาฮอตขนาดนี้ตอนมหาลัยนี่เขาฮอตมากๆนะฮะนี่ระดับเดือนคณะแล้วครับไม่มี ไล่กันตั้งแต่แบ็คกราวด์เลยแล้วกันเรียนสถาปัตย์แล้วก็ติดตามต่ออยู่ห่างๆก็คือมีร้านชาบูเพนกวินอีชาบูของตัวเองใช่แต่ก่อนเปิดร้านก็ไปเรียนอสังหาริมทรัพย์ไปเรียนอย่างอื่นมาแล้วก็ออกมาเปิดบริษัทออกแบบก็ทำตามสิ่งที่เราเรียนมาเราก็รู้สึกว่าไม่ใช่ทางแน่ๆอ่ะไม่ชอบเราเป็นแค่นักออกแบบฟรีแลนซ์ที่จดบริษัทมันเลยทำให้เราปวดหัวกับการทำงานหลังบ้านมากกว่าสนุกกับการออกแบบตอนนั้นก็เลยสักอายุประมาณ30ก็เลยออกมาเปิดร้านอาหารเพราะว่ามันข้ามสายมาได้ไงจริงๆมันอาจจะเป็นความจำเป็นในเรื่องของการเงินมากกว่าไอ้รายได้จากงานออกแบบมันดูระยะยาวมันคงไม่สามารถหล่อเลี้ยงที่บ้านและทำให้การเงินเราดีได้ขนาดนั้นแล้วเราก็มาดูว่าเราชอบอะไรเราชอบบริการเราชอบเซอร์วิสคนเราชอบแบรนดิ้งเราชอบการตลาดเพราะว่าแบรนดิ้งการตลาดจำได้เลยหนังสือนิตยสารที่สมัครเป็นเล่มแรกในชีวิตรองจากสตาร์ซ็อกเกอร์แบรนด์เอทกับแมกกาเทียเหมือนกันเลยนะจริงเหรอตอนเรียนปีหนึ่งเลยมันอาจจะมีตัวเลือกมันอาจจะไม่เยอะด้วยมั้งแล้วมันรู้สึกว่าไม่ชอบแบรนดิ้งทำไมมันสวยอ่ะทำไมเขาทำดีแต่ไม่ได้อยากดูแค่ความสวยงามอยากเห็นเบื้องหลังว่าเขามีวิธีคิดสร้างแบรนด์กันยังไงก็เลยชอบทีนี้พอระหว่างการทำงานออกแบบก็มีโอกาสได้ออกแบบร้านอาหารออกแบบโรงแรมแล้วพอเราไปแนะนำเรื่องการตลาดกับแบรนดิ้งแบบที่เราไปศึกษามาเองดิจิตอลมาร์เก็ตติ้งสมัยก่อนหลายคนก็จะบอกว่าอ๋อคุณเป็นแค่ดีไซเนอร์ไม่เป็นไรหรอกคุณออกแบบไปเหรอ
คือเขาไม่ได้ว่าเรานะแต่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้เชื่อในตัวเราว่าเราจะแนะนำเรื่องแบรนดิ้งหรือการตลาดได้พอวันหนึ่งเราออกมาทำธุรกิจร้านอาหารไซเคิลมันสั้นมากร้านอาหารนี่คือหลังจากเปิดร้านแล้วเนี่ยไม่เกิน1 เดือนรู้เรื่องฉะนั้นไม่ว่าจะคิดเรื่องแบรนดิ้งการตลาดการทำแคมเปญผลลัพธ์ดีไม่ดี1 เดือนวัดผลได้เลยเดี๋ยวนี้อาจจะสั้นกว่านั้นวันนั้นก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวกูจะทำร้านทำอาหารไม่เป็นไม่ชอบทำอาหารเคยล้างจานอย่างเดียวแล้วก็เปิดร้านภายในแบบ30 วันอะไรแบบเนี้ยจริงป่ะโดยไม่รู้อะไรเลยคือไม่จดทะเบียนการค้าไม่จดนิติบุคคลไม่ขอกักเก็บอาหารไม่ขอขายแอลกอฮอล์ผิดทุกอย่างในเรื่องของการทำธุรกิจร้านอาหารแล้วเราก็หลากไปเรียนรู้ก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่มีหนังสือสอนทำร้านอาหารเลยมีแต่หนังสือสอนทำอาหารเฮ้ยแล้วเขาทำร้านอาหารกันได้ยังไงเป็นแสนคนทั่วประเทศไทยมั่วเหมือนกันเลยเนี่ยพอเราไปคุยกับคนที่ทำร้านมาเล็กๆมั่วกันมาตอนนั้นมันก็เหมือนเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันต้องผิดพลาดอะไรบางอย่างสิประเทศไทยเนี่ยนั่นมันเริ่มตั้งคำถามเราก็เลยต้องไปซื้อหนังสือร้านอาหารสูงขนาดเนี้ยอ่านแม่งทุกหน้าเลยแต่พอเราอ่านมันได้ตกผลึกทางความคิดแล้วพอเอามาใช้กับธุรกิจหุ้ยมันก็มีประโยชน์นี่จากนั้นก็เลยทำให้ร้านก็เริ่มอยู่รอดเติบโตขยายจำได้ว่าเราเป็นเพจที่เดือนแรกที่เปิดเพจ100,000 ฟอลเลยยังไม่เปิดร้านก็ 7,000 ฟอลแล้วอ่ะการตลาดมันจะช่วยรักษาลูกค้าประจำทำให้เขาตามเราได้เฮ้ยการตลาดมันไม่ใช่แค่การโพสต์โปรโมชั่นนี่เราไปเรียนมามันคือการเล่าเรื่องมันคือการสร้างคาแรคเตอร์ให้กับแบรนด์สมัยนั้นต้องยิงแอดให้คนมองเห็นเปิดการรับรู้ก็เลยเริ่มทำพอเริ่มทำก็เลยเริ่มเป็นที่พูดถึงในออนไลน์ก็เลยได้มีโอกาสเริ่มไปแชร์แล้วมันก็เลยทำให้ย้อนกลับไปอาชีพก่อนหน้านั้นที่เป็นสถาปนิกก็คือเป็นอาจารย์ด้วยมันกลายเป็นว่าจริงๆจริตเราอ่ะชอบแชร์ชอบช่วยเหลือคนก็เลยมีเวลาก็จะหาเวลาไปแชร์ระหว่างการทำร้านไปเรื่อยๆตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นอาชีพเป็นแค่งานอดิเรกใช้ชื่อว่าผู้ชายขายบริการพอทำไปเรื่อยๆคนก็บอกว่าอุ๊ยมันพูดดีจังเลยแชร์ดีจังเลยจะตามต่อได้ที่ไหนก็เลยตั้งชื่อว่าผู้ชายขายบริการเราอยากจะบอกว่าเราเป็นตัวแทนของคนขายบริการผ่านอาหารแต่ชื่อมันจะตีความได้2 แบบเราชอบชื่อที่มันมีความหมายและบวกลบขึ้นอยู่กับการตีความและแบ็กกราวด์ของคนมากกว่ามันเหมือนเป็นเกตโอเพนเนอร์ที่ทำให้กล้องเปิดใจฮะสนใจแล้วเขาอยากจะฟังต่อเล่าให้ฟังซิทำไมขายบริการขายบริการอะไรใช่ก็คือร้านอาหารจนโควิดแล้วนั้นเราก็ติดลบหลาย10 ล้านเลยโอ้โหเราก็ต้องสร้างธุรกิจใหม่ขึ้นมาเราคิดว่าเราจะทำเรื่องนี้เป็นอาชีพละนี่คือความฝันท้ายๆของเราละอยากเปลี่ยนแปลงโลกให้มันดีขึ้นนี่คือความตั้งใจสามารถทำให้โลกในวงการร้านอาหารมันดีขึ้นได้แม้กระทั่ง1%มันก็ดีนะเพราะมันคูณ700,000 ร้านในประเทศไทยนะซึ่งอันนี้แหละคือในมุมของ sustainability ความยั่งยืนคนอาจจะมองไปเรื่องของสิ่งแวดล้อมก่อนเรื่องขยะเรื่องอุณหภูมิโลกเรื่องป่าไม้อะไรต่างๆแต่จริงๆแล้ว community หรือการเกื้อกูลช่วยเหลือกันจริงๆก็เป็นหนึ่งในหัวใจของความยั่งยืนได้เหมือนกันซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้เข้าใจเรื่อง sustainability ความยั่งยืนหรอกไกลตัวเราคิดว่ามันคือเรื่องไม่ตัดไม้ทำลายป่าไม่ทิ้งขยะการใช้พลังงานเพราะเราเรียนสถาปนิกครับว่า sustain คือ green ก็มี active กับ passive เล่าให้ฟังคร่าวๆ active ก็คือเราอาจจะเป็นบ้านแบบไหนไม่รู้เราติดโซล่าเซลล์เราติดกระจกสะท้อนความร้อนพวกนี้คือแก้ทำแล้วค่อยแก้ทำบ้านให้กลายเป็นห้องเย็นอาคารศูนย์ราชการเป็นแบบ active แต่ในใจเราเชื่อแบบ passive เราเชื่อว่าบ้านที่ดีคือบ้านที่ต้องอยู่สบายแม้ไม่ได้ติดอะไรเลยเราสร้างบ้านเราหลังนึงขึ้นมาอยู่เชียงใหม่ร้อน40 องศาอยู่ในบ้านคือไม่ต้องเปิดแอร์เลยออกแบบให้เหมาะกับที่ตั้งนั้นเท่านั้นนั่นคือความเชื่อในแบบเราว่า sustainability คือไม่ต้องใส่อะไรเข้าไปเยอะแค่เข้าใจโลกเข้าใจตัวเองเข้าใจที่เราอยู่เราสามารถยั่งยืนได้แบบง่ายๆที่ทุกคนทำได้พอเริ่มมาทำธุรกิจเราก็เลยไม่ได้ตีความยั่งยืนให้มันไกลตัวขนาดนั้นเราตีความว่ายั่งยืนอย่างแรกคือการนึกถึงคนอื่นแค่เราทำอะไรโดยไม่นึกถึงตัวเองเราจะขายอาหารเรานึกถึงลูกค้าให้เขาได้กินอาหารเป็นยาไม่ใช่ยาพิษเราจะซื้อวัตถุดิบเรานึกถึงคนชุมชนรอบข้างว่า
เฮ้ยเราทำร้านอาหารทำไมเราต้องเอาปลาจากแซลมอนอย่างเดียวจากนอร์เวย์อย่างเดียวเราต้องเอาหมูจากโรงงานใหญ่เราต้องเอาผักจากจีนเราแบ่งไปซื้อชาวบ้านบ้างได้ไหมและร้านอยู่ใกล้เคียงกันแทนที่จะหันหน้าเข้าหาการแบ่งที่จอดรถกันไหมอะไรแบบเนี้ยเรามองความยั่งยืนในมุมคิดถึงคนอื่นเราก็เลยตั้งเพจขึ้นมาโดยเราบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้จากใครคนใดคนเดียวนะทุกคนสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้เราได้และเราจะไปเอาองค์ความรู้ดีๆมาแบ่งปันคนอื่นกันแล้วจะทำจากคู่แข่งให้กลายเป็นเครือข่ายจากคอมเพติเตอร์ให้กลายเป็นเพื่อนซึ่งที่เรารู้เนี่ยธุรกิจร้านอาหารเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันฆ่ากันเลยเรียกว่าฆ่ากันได้ฆ่ากันเลยเราก็เห็นในหน้าข่าวบ่อยๆเดี๋ยวคนนั้นมีโปรโมชั่นนี้เดี๋ยวคนนี้ใช้กลยุทธ์นี้แล้วต่อกำลังจะเอาคนที่เขาแข่งขันกันดูเดือดมาเจอกันมาแฮงเอาท์กันมาแชร์ยากปะความรู้กันดูยากเนาะมันแทบจะเป็นไปได้โหเป็นไปไม่ได้เลยปะจะบอกว่าวันแรกนี่มันเหนื่อยมากทุกคนหาว่าโลกสวยมึงออกมาจากทุ่งลาเวนเดอร์เหรอวะแต่เรารู้สึกว่าการเป็นเพื่อนอ่ะมันไม่เห็นต้องมีสมาคมอ่ะเป็นเพื่อนมหาลัยมีสมาคมมหาลัยเหรอครับถูกไหมมันคือแค่คนมีค่านิยมเหมือนกันมาเจอกันฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องสร้างค่านิยมเหมือนกันที่ทุกคนมีหลักยึดเหมือนกันวันแรกที่ทำก็คือถ้าเราไม่เลือกที่จะแชร์ก่อนทำไมเขาจะต้องมาแชร์กับเราเราเลือกเดินไปหาแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งเราเลยเขาอาจจะใหญ่กว่าเราเยอะนะแต่เราบอกว่าเราอยากจะสร้างเรื่องนี้และสำคัญที่สุดคือธุรกิจเดียวกันต้องเป็นเพื่อนกันก่อนเพราะว่าคุณเดินไปในฐานะของร้านชาบูอย่างเงี้ยเหรอเดินไปหาพี่เอโมโม่พาราไดซ์ซึ่งคุณขายชาบูเหมือนผมนี่ก็เดินลงมาจากเวทีเด้อพี่เอสวัสดีครับผมต่อนะครับผมมามีความตั้งใจอยากจะทำเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่าพี่เป็นโรลโมเดลของคนในตลาดนี้ทั้งหมดอยากนั่งคุยกับพี่จังเลยครับคนปกติก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่สะดวกเฮ้ยเอาดิแล้วก็วันต่อมาคุยกัน 4-5 ชั่วโมงจนวันนี้ก็สนิทกันแล้วแบบพอต่อเพนกวินเปิดครัวให้คนอื่นดูใครอยากเปิดร้านชาบูมาดูครัวเราแชร์ให้ดูเลยอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีไปทำตามพี่เอซึ่งมีโน้ตฮาวจากญี่ปุ่นเป็นแบรนด์แฟรนไชส์จากญี่ปุ่นซึ่งปกติญี่ปุ่นหวงโน้ตฮาวมากพี่เอบอกว่าเฮ้ยดีอ่ะพี่อยากทำบ้างเขาก็เคยเปิดครัวให้คนมาดูเขาก็ไม่เห็นเจ๊งเลยอ่ะเขาก็โตต่อไปได้มันก็เริ่มอย่างเงี้ยร้านไหนมีปัญหาก็บินขึ้นไปช่วยฟรีทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วว่าแล้วจะตอบแทนต่อยังไงตอบแทนอย่างเดียวคือเอาความรู้ที่มีไปแชร์คนอื่นในจังหวัดต่อเราก็เริ่มทำแบบนั้นทีละคนทุกคนก็ถามว่าทำไปทำไมว่าตังค์มึงก็ไม่เก็บมึงก็ต้องควักเงินไม่รู้แต่ว่าวันนึงมันเหมือนการหยอดกระปุกอะเดี๋ยวมันคงเห็นอะไรบางอย่างอย่างน้อยนะแย่ที่สุดคือกูได้เพื่อนเพราะวันนั้นไม่ได้มีเพื่อนไงทำร้านอาหารเราก็ไม่ได้มีเพื่อนก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆคุณทำเยอะมากอะถ้าคนเห็นเยอะๆก็จะเป็นคอนเทนต์มีอีเวนต์ใหญ่ๆที่หลายงานด้วยมีคอร์สให้ความรู้นะครับเยอะแยะคุณทำอะไรบ้างเลยลองเล่าอินโทรคร่าวๆต่อเพนกวินคืออะไรต่อเพนกวินคือเราเรียกว่าเราเป็น Ecosystem Builder เราเป็นคนสร้างระบบนิเวศให้กับร้านอาหารขนาดเล็กเราเป็นคนสร้างทะเลให้น่าอยู่ปะการังให้สวยงามน้ำทะเลให้ดีแดดให้มันดีเพื่อให้ปลาตัวเล็กๆยังอยู่ได้นั่นคือความตั้งใจของเราฉะนั้นอะไรที่ทำให้ SME ร้านอาหารขนาดเล็กอยู่ได้แล้วมี business model ที่เราพอโตได้เราไม่ใช่มูลนิธิเราคือบริษัทจำกัดเพื่อแสวงหากำไรเราก็จะทำมีเดียทำให้คนได้อัปเดตความรู้แต่เราไม่ได้เล่าว่าเราเก่งยังไงเราไปเอาคนเก่งแล้วเราเป็นตัวแทนเล่าให้เขาฟังเราทำหลักสูตร education เพื่อให้คนได้พัฒนาความรู้พัฒนาการจัดการในเชิงลึกมากขึ้นเราไม่ได้สอนเองเราไปชวนคนเก่งๆระดับประเทศมาสอนแล้วก็ revenue sharing เราก็คิดว่าถ้าจะทำให้ประเทศไทยกลายเป็นครัวของโลกเราต้องมีหลักสูตรปริญญามาตรฐานซึ่งตลกมากประเทศไทยไม่มีหลักสูตรปริญญาการจัดการร้านอาหารจริงๆไม่มีแต่โรงเรียนสอนทำอาหารแล้วมีแนบหลักสูตรการทำร้านซึ่งคนมาสอนก็เป็นอาจารย์ประจำที่ไม่เคยทำร้านเราก็เลยคิดว่าแม่งกูจะต้องทำแต่คนธรรมดาอย่างเราจะสร้างหลักสูตรเองก็ยังยากนี่หลักสูตรปริญญาโทต้องผ่านกระทรวงอว.ต้องไปผ่านสภามหาลัยเราก็เลยคิดว่าความฝันหนึ่งเราอยากมีปริญญาโทก่อนโทต้องมีตรีก่อนก็ไปสร้างหลักสูตรปริญญาตรีร่วมกับ1มหาลัยจริงไหมเนี่ยนี่คุณจะตั้งมหาลัยเองไปเป็นอาจารย์ประจำอยู่5ปีเพื่อให้เข้าใจว่าการศึกษามันเป็นยังไงโดยไม่บอกใครเพราะกลัวแป๊ก
ก็เลยเขียนแผนแล้วก็ไปคุยกับหอการค้าไทยที่เป็นเจ้าของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วบอกเขาว่านี่คือความฝันคุณจะทำซอฟต์พาวเวอร์ระดับประเทศคุณต้องมีหลักสูตรระดับประเทศก่อนแล้วผมมีคณาจารย์ที่เราไปรวบรวมจากทางประเทศที่เราไปอัญเชิญมาและนี่คือเนื้อหาวิชาคือเดินไปบอกเขาเลยทำไม่ทำต่อมาก็เรื่องของอีเวนต์เราก็คิดว่าการที่ทำให้เขาโตต่อได้มันต้องเกิดการแมทชิ่งกันผู้ซื้อผู้ขายต้องมาเจอกันเพื่อนต้องมาเจอกันเราก็เลยมีอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาความรู้อีเวนต์ธุรกิจกลางคืนมาเจอกันอีเวนต์ธุรกิจกลางวันมาเจอกันอีเวนต์ที่เรามีอีเวนต์ฮาลาลเอาให้คนคอมมูนิตี้ฮาลาลขายอาหารเป็นคนมุสลิมมาเจอกันเทคโนโลยีร้านอาหารมาเจอกันเราก็มีหลายๆงานแล้วก็สำคัญที่สุดคือทำให้เขากลายเป็นเพื่อนกันเราก็เลยมีกิจกรรมที่ชื่อว่าลงแขกก็ตั้งชื่อขึ้นมาให้มันสองแง่สองงามแต่จริงๆความหมายมันดีมากความหมายดั้งเดิมของมันนะคือกิจกรรมที่ดีมากคือเราไปช่วยกันเกี่ยวข้าวโดยเราไม่ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์กันแต่เราไปเลี้ยงข้าวเพื่อนลงแขกของเราก็เลยเป็นลงแขกกินข้าวร้านเพื่อนเราจะเก็บเงินทุกคนคนละ600 บาทแล้วไปถล่มร้านเพื่อนในวันจันทร์ในวันที่ไม่มียอดขายเราไม่จัดสัมมนาที่โรงแรมเราจัดสัมมนาที่ร้านอาหารแล้วอยู่ด้วยกัน6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน6 ชั่วโมงจะทำให้คุณได้เพื่อนรายได้ทั้งหมดอยู่ในคอมมูนิตี้แล้วคุณได้อะไรคุณคนจัดไม่ได้หัวหน้ากลุ่มไม่ได้อะไรคนสร้างคอมมูนิตี้ต้องรู้จักเสียสละอยู่แล้วอันนี้คือหลักการที่มันจะทำให้เกิดร้านอาหารมันสามารถเป็นมิตรกับโลกเป็นมิตรกับสังคมได้ยังไงบ้างก็ขออนุญาตขัดจังหวะนิดนึงครับผมจะชวนทุกคนมาเล่นเกมแยกขยะกันครับนี่ถ้าใครกำลังคิดว่าการเรียนรู้เรื่องการแยกขยะเป็นเรื่องยากนะครับดูแบบซับซ้อนจังเลยลองเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ผ่านการเล่นเกมนะครับนี่คือ Waste War เกมการ์ดแยกขยะครับที่เรารวบรวมขยะในชีวิตประจำวันของคนไทยเราที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับเอามาอยู่ในเกมนี้รวมถึงประเภทของถังขยะประเภทต่างๆรับรองว่าเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยนะครับทั้งสนุกลืมไปเลยว่ากำลังเรียนรู้เรื่องการแยกขยะอยู่แต่ว่าพอจบเกมปุ๊บจะจำขยะประเภทต่างๆและนำไปแยกในชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนครับผมเกมนี้เหมาะกับทั้งครอบครัวทั้งสถานศึกษาโรงเรียนมหาวิทยาลัยนะครับไปจนถึงเอาไปเล่นกันในออฟฟิศก็ได้นะครับเป็นกล่องเล็กๆสวยๆขนาดพกพาไปเล่นได้ทุกที่เลยนะครับกล่องนี้ทำจากพลาสติกรีไซเคิลด้วยนะครับออกแบบเกมนี้โดยก้องกรีนนะครับและพอลลี่นะครับผมราคา555 บาทครับจำง่ายๆ555แต่ว่าถ้าคุณแคปหน้าจอนี้นะครับและกรอกโค้ดส่วนลดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับก็รับส่วนลดไปเลยครับสามารถทักมาได้ครับที่ Line @green ใจช็อปนะครับหรือว่าจะให้พวกเราไปจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเกมการ์ดแยกขยะที่ออฟฟิศคุณที่มหาวิทยาลัยที่อีเวนต์ก็ทักมาได้เช่นกันครับทำให้เรื่องการแยกขยะเป็นเรื่องสนุกและเข้าใจง่ายมาเล่นเกมกันนะครับร้านอาหารมันสามารถเป็นมิตรกับโลกเป็นมิตรกับสังคมได้ยังไงบ้างก็อย่างที่บอกว่าอย่างแรกคือร้านอาหารมันคือคนกลางมากๆเลยนะระหว่างคนผลิตกับคนบริโภคครับอยู่ดีๆเกษตรกรจะปลูกผักและขายไปหาชาวบ้านทั่วไปมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะถูกไหมนะวันนี้โลกมันตัดคำว่าตลาดนัดทิ้งไปอ่ะเราอยู่ในคำว่าซูเปอร์มาร์เก็ตพอเราอยู่ในคำว่าซูเปอร์มาร์เก็ตสิ่งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตต้องการคือมาตรฐานอะไรนู่นนี่มันก็เลยตัดกลุ่มเกษตรกรท้องถิ่นที่ตั้งใจทำอะไรดีๆออกไปเลยเขาเลยขายไม่ได้พอเขาขายน้อยเขาเลยต้องขายแพงมันก็กลายเป็นว่าคนอยากจะกินของดีๆคนจะต้องจ่ายแพงหรอแต่ร้านอาหารมีสเกลร้านอาหารมีวอลลุ่มเราคิดว่าถ้าร้านอาหารคิดถึงคนอื่นนอกจากตัวเองเราจะทำให้คนในประเทศเข้าใจเรื่องนี้และได้ของดีๆไปได้ฉะนั้นความยั่งยืนในมุมของเรากับร้านอาหารคือการนึกถึงคนอื่นฉะนั้นร้านอาหารพอนึกถึงคนอื่นก็คือเขาก็จะพยายามดูแล้วโอเควัตถุดิบนี้เขาสั่งจากร้านค้าส่งได้เฮ้ยแต่อันนี้เขาสั่งจากประมงเรือเล็กได้ไหมเขาสั่งจากคุณลุงคุณป้าที่อาจจะไม่มีเซอร์ติฟายออร์แกนิกแต่คุณลุงคุณป้ารู้กับตัวว่าเขาไม่ใส่ยาฆ่าแมลงเลยอะไรแบบเนี้ยแต่เขาอาจจะไม่ได้ส่งให้เราได้ทุกวันนะหน้าที่เราไม่ใช่
เอาความสบายของเราว่าแบบถ้าคุณลุงคุณป้าทำไม่ได้ทุกวันงั้นเรามาขายไม่ได้เราแค่ต้องเลือกสื่อสารว่าเรามีเมนู of the day เมนู of the week ตามฤดูกาลว่าไปญี่ปุ่นก็ทำกันอยู่แล้วผักอันนี้ทุกบาทที่คุณจ่ายเงินกับสลัดจานนี้คุณลุงคนนี้ได้คุณป้าคนนี้ได้คุณน้าคนนี้ได้อาเฮียคนนี้ได้ผักมันไม่ได้มีแต่ความอร่อยมันไม่ได้มีแต่สารอาหารแม่งมีเรื่องราวอยู่ในนั้นแล้วเรื่องราวเนี่ยแหละได้ราคาบางที่ติดหน้าเกษตรกรเลยนะว่ามาจากญี่จังหวัด ปุ่นเนี่ยเป็นแบบนั้นประเทศไทยก็เริ่มเป็นแบบนั้นทีนี้ในมุมลูกค้าพอเราใส่ใจกับลูกค้ามากขึ้นอ่ะเราอาจจะไม่ได้ให้หลอดนะแต่เรามีวางหลอดไว้นะก็สื่อสารไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเราจะไม่บริการนะแต่คือถ้าคุณอยากได้คุณก็เดินไปหยิบหน่อยโลกมันอาจจะดีขึ้นอีกนิดนึงอะไรแบบนี้เราไม่ได้ออฟเฟอร์ยัดใส่มือให้ฉะนั้นเกมเชนเจอร์ของการสร้างความยั่งยืนในธุรกิจร้านอาหารคือเจ้าของร้านอาหารต้องเปลี่ยน mindset ก่อนถ้าเจ้าของร้านอาหารติดความสบายเจ้าของร้านอาหารเอาวิธีคิดว่าทุกอย่างต้องทำตามกูเท่านั้นถ้ามึงไม่ปรับกูไม่รับมึงถ้าเข้าใจเรื่องการคิดถึงคนอื่นคิดง่ายๆว่าทุก 5% ของการทำอะไรคิดถึงคนอื่นให้มากขึ้นสร้างผลกระทบเนาะร้านอาหารในเมืองไทยมี 700,000 รายอ่ะมันก็ช่วยได้นะคุณอาจจะยังใช้พลาสติกแต่อันนี้ถ้าไม่จำเป็นลดสัก 5% ได้ไหมถูกไหมอันนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าลูกค้ามากินในร้านเสิร์ฟแก้วปกติที่ไม่ใช่แก้วพลาสติกได้ไหมแล้วมันแต่งหน้าทาปากให้มันดูแพงขึ้นได้นะ5% ของวัตถุดิบคุณซื้อจากร้านค้าในรัศมี10 กิโลได้ไหมอันนี้คือมาตรฐานกรีนเลยนะนึกออกปะ5% ไม่ทำให้ชีวิตแย่ลงแต่ 5% ที่คุณเหนื่อยขึ้นมันเป็น 5% ที่คุณมาเป็นจุดขายได้นะอะไรแบบเนี้ยเราเชื่อว่าความยั่งยืนในร้านอาหารมันเริ่มต้นจากแค่นี้มันไม่ต้องเอ็กซ์ตรีมขนาดคุณจะต้องเป็น zero food waste ขนาด 100% คุณต้องส่งผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมไม่จำเป็นต้องถึงขนาดนั้นคนมักจะคิดเรื่องของร้านอาหารสายกรีนเนี่ยจะต้องเป็นแบบ zero waste ก่อนติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาอะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันเริ่มต้นตั้งแต่แค่วัตถุดิบอย่างที่ต่อบอกเมื่อกี้เลยเลือกซัพพลายเออร์ที่เฮ้ยเขาใส่ใจกับการผลิตเราอาจจะเป็นส่วนช่วยลด PM 2.5 ในสังคมด้วยซ้ำไปเอาจริงๆถ้าไปต้นทางเลยนะตอนทำร้านคิดถึงทิศทางลมทิศทางแดดเผลอๆส่วนหนึ่งก็ไม่ต้องติดแอร์ทั้งหมดนะแล้วเอาจริงๆลูกค้าปัจจุบันการนั่งในลมธรรมชาติที่เอื่อยๆมันช่วยได้นะกรุงเทพโชคดีเป็นจังหวัดที่มีลมไม่เหมือนกับสิงคโปร์ที่มันร้อนแต่ถ้าเราไปร้านสิงคโปร์หลายๆร้านเขาก็ไม่เปิดแอร์นะแต่เขาเคารพธรรมชาติเขารู้ว่าช่วง9 เดือนลมมันจะมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือและอีก3 เดือนมันจะมาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ถ้าเราทำช่องให้รับลมนะลมโกกตลอดเวลาคือถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้เราประหยัดแอร์ได้เดือนละ10,000คือ 10,000 บาทที่เราจะได้กำไรกลับมาเราไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยอะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวมากมันเป็นธรรมชาติที่อยู่กับตัวเนี่ยมันก็จะมาตรงกับคำถามที่ว่าถ้าฉันต้องรักโลกมันคือต้นทุนเพิ่มเปล่าต้องลงทุนเพิ่มต้องเหนื่อยเพิ่มต้องอะไรอย่างนี้ป่ะมันมีตัวอย่างไหมว่าจริงๆแล้วลดต้นทุนด้วยซ้ำไปแถมยังสร้างกำไรหรือสร้างโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจด้วยซ้ำไปถ้าตอบคำถามแรกว่าถ้าเราจะทำดีต่อคนอื่นแล้วกันเหนื่อยมากขึ้นไหมใช่จะดีต่อคนอื่นต้นทุนสูงขึ้นไหมใช่จะดีต่อคนอื่นต้องปวดหัวกว่าปกติไหมใช่แต่ถ้าถามว่าแล้วมันคุ้มกว่าหรือเปล่าคุ้มไหมอย่างแรกเหนื่อยกว่าไหมใช่แต่เหนื่อยแล้วมีจุดขายคุ้มปะล่ะมีอะไรที่ทำธุรกิจแล้วไม่เหนื่อยเดี๋ยวมาเล่าต่อลงทุนมากกว่าเดิมไหมใช่ก็คุณซื้อผักสารเคมีคุณซื้อผักจากจีนเนี่ยมันเป็นวอลลุ่มเกมมันถูกอยู่แล้วคุณเอาผักจากเกษตรกรที่ปลูกได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะเขาเคารพธรรมชาติปลาจากประมงเรือเล็กไม่ใช่จากแห่อ้วนมันแพงขึ้นอยู่แล้วแต่มันคือการลงทุนเราเพิ่มต้นทุนเพราะเราต้องการได้อะไรบางอย่างมากขึ้นถ้าคุณเพิ่มต้นทุนแล้วคุณขายเท่าเดิมนี่มันผิดที่คุณไม่เข้าใจการยกระดับหรือการเล่าเรื่องคนปัจจุบันมากินร้านอาหารไม่ได้มากินอาหารเขามากินตัวตน
และถ้าตัวตนคุณคือไอดอลของคุณคือเชนร้านอาหารแบบนี้คุณเลยทำแบบเขาวันถ้าเขามาตีคุณออริจินอลมาตีคุณอะยังไงคุณก็ตายวันนี้เราเลยจะเริ่มเห็นว่าทำไมเวลาเชนร้านอาหารวันนี้เขาออกนอกห้างแล้วเพราะในห้างเขาจะอยู่ไม่รอดในกรุงเทพมันก็แน่นแล้วเขาเลยต้องออกไปต่างจังหวัดผู้ประกอบการต่างจังหวัดเลยตายเพราะเขาขาดสิ่งที่เรียกว่าอัตลักษณ์อัตลักษณ์คือสิ่งเดียวที่เชนร้านอาหารสู้เราไม่ได้ซึ่งนี่ก็คือกรีนนี่คือ sustain เลยยกตัวอย่างให้กล้องฟังเราจัดออนทัวร์ทั่วประเทศไทยเนาะแล้วเราก็ต้องเลือกร้านในจังหวัดที่มันมีจุดเด่นอะไรบางอย่างเป็นที่พูดถึงเพื่อให้เขาลุกขึ้นมาแชร์ว่าแบบ case study ไม่ได้อยู่นอกจังหวัด case study ที่ดีคือคนในจังหวัดคุณแล้ว 80% ของร้านที่เราเลือกมากลายเป็นร้านที่แคร์เรื่องโลกกลายเป็นร้านที่พูดถึงวัตถุดิบชุมชนหมดเลยนะวันนี้มันไม่ใช่เรียกว่าเป็นเทรนด์อ่ะมันคือนอร์มที่เราต้องทำแล้วเราไปภูเก็ตมาเราก็ทำกันบ้านแม่งร้านอะไรดีวะร้านอาหารที่เสนอความเป็นใต้กรุงเทพเต็มไปหมดเลยไม่จำเป็นต้องลงไปถึงใต้นึกออกว่ากรุงเทพเผลอๆอร่อยกว่าร้านที่ใต้บางร้านด้วยเฮ้ยแต่เราไปร้านอาหารร้านหนึ่งชื่อว่าโต๊ะแดงบ้านอาจ้อเขาเอาเป็นเหมือนคฤหาสน์สมัย 7-80 ปีที่แล้วมาทำเป็นบ้านและร้านอาหารจุดยืนของเขาคือเขาได้สัมปทานทำเหมืองอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วธุรกิจเขารวยขึ้นมาจากคนในชุมชนที่มาเป็นแรงงานให้เขาวันหนึ่งรุ่นเหลนกลับมาดูแลบ้านตรงนี้อยากจะตอบแทนคืนให้กับสังคมก็เลยทำร้านอาหารและทุกรายได้ของอาหารจะแบ่งคืนกับสังคมไม่พอเขาบอกว่าจริงๆปัจจุบันภูเก็ตแม่งเหมือนเป็นเมลติ้งพอตที่เอาวัฒนธรรมอะไรไม่รู้มาจนละเลยรากเหง้าของภูเก็ตเขาเลยบอกว่าวัตถุดิบ 100% จะไม่มีการข้ามทะเลมาที่ภูเก็ตเลยใช้ local ingredient ทั้งหมดอาจจะไม่ออร์แกนิกนะเขามีเมนูข้าวแต่ข้าวเนี่ยไม่ออร์แกนิกเขาบอกเลยแต่เป็นข้าวที่มาจากชาวนาที่ยังไม่ตัดสินใจขายที่นาให้ในทุนเขามีเมนูจักรจั่นทะเลทอดซึ่งคนอาจจะกินหรือไม่กินไม่รู้แต่เขาต้องมีเมนูนี้เพราะคนที่จับคือชนเผ่ามอร์แกนที่ยังไม่หนีเข้าไปอยู่บนดินน่ะเขายังอยู่บนทะเลอยู่ก็เลยยังต้องมีอาชีพนี้อยู่เขามีสับปะรดที่เป็นสินค้า GI วัตถุดิบ GI ของภูเก็ตแล้วปลูกหลังบ้านไม่ออร์แกนิก 100% นะแต่อร่อยแน่นอนและเขาเล่าเรื่องนี้ออกมาและเวลาจองโต๊ะเขาจะมีป้ายอันนี้น่ารักมากเขาจะเขียนมือเลยว่าขอบคุณที่ซัพพอร์ต local community เป็นภาษาอังกฤษนะเพราะต่างชาติเยอะมากแล้วเขามีกระดานประจานตัวเองหน้าร้านแล้วเขียนมือวันนี้เขาช่วยเหลือเกษตรกรคนไหนปลากี่กิโลแล้ววันนี้เขาสร้างขยะกี่กิโลไม่มีใครประจานตัวเองแต่เขาเล่าต่อว่าไอ้ขยะที่เขาสร้างเขาจะไปจัดการยังไงกับมันต่อเขาบอกตรงๆนะว่าขวดน้ำเขายังใช้พลาสติกแบบนี้นะแต่เขาไปติดต่อคนมารับรีไซเคิลตรงแบบนี้นะแล้วเขาทำการรวบรวมแบบเขาคือtransparencyเขาโปร่งใสแล้วเขาเล่าแบบจริงใจมากปรากฏสุดท้ายร้านนี้ได้มิชลินนี่คือตัวอย่างหนึ่งร้านที่ทำให้เห็นว่าเรื่องพวกนี้มันกลายเป็นจุดขายไม่ได้อยู่ในเมืองอยู่ไกลจากสนามบินแต่ fully book ตลอดเวลาแล้วมันก็มีเหตุผลที่เราไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากไปกินร้านที่มัน Instagrammable อย่างเดียวแต่เราอยากไปกินร้านที่มันส่งพลังจุดยืนอะไรบางอย่างให้กับเราแบบเนี้ยแล้วปรากฏว่าแต่ละจังหวัดมีร้านแบบนี้หมดเลยและร้านแนวนี้คือร้านที่ได้รับความนิยมหมดเลยเฮ้ยตกใจว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นแค่กิมมิคอีกต่อไปแต่เรื่องนี้คือจุดยืนและจุดขายจุดขายที่ดีปัจจุบันต้องมาจากจุดยืนเพราะจุดขายที่ตามกระแสมันจะเป็นจุดขายระยะสั้นมันเป็นแค่ selling point แต่จุดขายที่มาจากจุดยืนมันจะกลายเป็น unique selling point คำว่า unique selling point คืออะไรเอกลักษณ์ที่มีเอกลักษณ์ที่เป็นจุดขายคนเรียนแบบยากทำได้ง่ายเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยว่าคือร้านเราซึ่งการไป copy จุดขายคนอื่นมามันไม่ใช่ unique selling point
แสดงว่านี่คือตัวอย่างของการทำร้านอาหารที่จริงๆแล้วมันส่งผลต่อโลกในหลายๆแง่มุมมันสร้าง Impact ได้จริงๆตั้งแต่การอุดหนุนวัตถุดิบในชุมชนอุดหนุนชุมชนท้องถิ่นเพื่อไม่ให้เขาเปลี่ยนแปลงสภาพไปตามระบบทุนนิยมหรืออะไรต่างๆสามารถรักษาสภาพทั้งสิ่งแวดล้อมชุมชนคือใครที่เคยทำร้านอาหารจะรู้ว่าขยะที่มากที่สุดนอกจากขยะอาหารคือพลาสติกแก้วก็พลาสติกขวดก็พลาสติกถุงก็พลาสติกตอนเราทำร้านแล้วเรา delivery เรารู้สึกแย่มากเพราะว่าเราต้องเอาตัวรอดแล้วการขายชาบู delivery วัตถุดิบมันเยอะต้องแพ็คแยกต่างๆรวมนี่ไม่ได้นะมันติดมันปนเปื้อนเพราะมันเป็นวัตถุดิบสดมันแยกไม่ได้เลยมันไม่มีกระดาษอ่ะคือบางร้านไม่ได้อยากทำลายโลกหรือทำลายสิ่งแวดล้อมแต่อุปกรณ์มันไม่ซัพพอร์ตแล้วนะวันนั้นมันไม่ค่อยเปลี่ยนมันตีลังกาเลยนึกออกไหมแต่เดี๋ยวนี้ประเทศไทยเรามีซัพพลายเออร์อุปกรณ์ที่มันซัพพอร์ตเรื่องนี้เยอะมากและณวันนี้คำว่า local ingredient วัตถุดิบท้องถิ่นและการเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆไม่ใช่ภาระแต่คือจุดขายสมัยก่อนร้านค้าจะคิดว่าเป็นภาระแต่ณวันนี้เราจะเห็นเลยเราไปร้านอาหารหลายๆที่เขาจะบอกนี่คือเมนูมาตรฐานของเราแต่วันนี้เรามีเมนูพิเศษที่เขียนมือเรารับปลามงมาจากทะเลท้องถิ่นเราจับผักอันนี้จากชาวบ้านคนนี้มาแล้วราคาเป็นพิเศษและไอ้พวกเนี้ยฟู้ดคอร์สต่ำเพราะว่าเราคิดฟู้ดคอร์สณราคาวันนั้นเลยจะไม่ขาดทุนจากตัวที่เราตั้งราคาแล้ววันหนึ่งราคามันขึ้นเรื่อยๆแล้วลูกค้าก็มีเหตุผลที่ต้องสั่งเมนูนี้โดยไม่ต้องทำโปรโมชั่นนึกออกปะคือถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกเนี้ยจริงๆมันดีต่อโลกมันดีต่อลูกค้าแล้วมันดีต่อเราด้วยแต่เรามักจะคิดตลอดว่าเรื่องนี้มันคือภาระเมื่อ mindset เราคิดว่ามันคือภาระมันจะเป็นภาระไปตลอดแต่ถามหน่อยทำธุรกิจมันมีอะไรที่ไม่เป็นภาระบ้างณวันนี้การตลาดที่เราต้องทำเป็นอะไรมีอะไรบ้างแต่ก่อนมีแต่ Facebook IG ก็ต้องโพสต์สวยๆ TikTok ก็ต้องทำให้คนสนใจตั้งแต่2 วิทำคลิป Facebook ก็จะต้องให้คนดูระยะยาวขึ้นต้องมานั่งเขียนสตอรี่เทลลิ่งในโพสต์จะต้องมานั่งเขียนแคปชั่นใน X Twitter จะต้องไปนั่งเอาใจเด็กใน Lemon 8ถามว่าไม่เป็นภาระหรอต้องมานั่งทำ CRM ในแอปพลิเคชัน Line OA ก็ต้องดูแลตอบแชทก็ต้องเร็วเรื่องทุกอย่างก็มีนะมีจ็อบเรื่องอื่นที่เราทำอ่ะมันปวดหัวมากกว่าเรื่องวัตถุดิบมากกว่าเรื่องสร้างภาระเยอะเหนื่อยแค่นี้เพิ่มขึ้นแต่เหนื่อยแล้วเป็นจุดขายทำไมจะไม่ทำมีคำถามต่อน่าจะคุ้นเคยกับร้านอาหารเยอะแล้วอันเนี้ยก็จะเป็นจุดสังเกตของเราตลอดว่าทำไมบางร้านถึงยังใช้ Single Use Plastic พวกขยะใช้แล้วทิ้งอยู่เยอะแต่ในขณะที่บางร้านน่ะบางทีจานรองแก้วเขายังไม่ต้องใช้เลยหรือว่าหลอดก็จะพยายามไม่เสิร์ฟก่อนหรือแต่ในขณะที่บางร้านน่ะยังใช้จานที่ใช้แล้วทิ้งช้อนส้อมมีดตะเกียบอยู่เลยอะไรแบบนี้สุดท้ายอย่างแรกคือเขามองในเรื่องความสะดวกอย่างที่2คือเขาทำไปเพราะมันเป็นออโต้ไพลอต default ก็ไอดอลฉันเป็นเชนก็เชนทำอยู่ทุกวันเลยแล้วทำไมเชนไม่เปลี่ยนก็ต้องถามว่าทำไมเชนไม่เปลี่ยนเชนคือคนที่น่าจะมีกำลังคนสร้าง impact สูงมากนะแล้วเชนคือโรลโมเดลของร้านอาหารทั้งประเทศไทยนะมันก็ต้องถามกลับทำไมเชนยังเลือกที่จะทำแบบเดิมเพราะเล่นเอาสะดวกหรืออะไรเชนอาจจะบอกว่ากระดาษรองจานมันคือการตลาดนะมันมีการตลาดรูปแบบอื่นไหมมันสามารถทำยังไงที่มันกลับมาใช้ใหม่ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้บางทีบางคนที่ไม่ทำแค่เขาไม่รู้ว่าเขาไปสร้างผลกระทบเชิงลบกับโลกในแบบไหนฉะนั้นมันก็ต้องมีหน้าที่บางคนที่ต้องมา educate เขาไม่รู้ไม่ผิดนะต่อให้รู้แล้วไม่ทำก็ไม่ผิดมันไม่ใช่เป็นกฎหมายแต่ถ้าเรามองว่าทำแล้วจะได้ประโยชน์อะไรกับตัวเองนึกออกไหมแต่ต้องบอกอย่างนี้จริงๆก็โทษเชนไม่ได้ทั้งหมดหรอกมันถ้าเปรียบเทียบทุกอย่างมันก็มีขาวเทาดำเนาะไอคนที่เขาปรับตัวเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ก็เยอะมากแบรนด์คอฟฟี่คัพลดการใช้พลาสติกไปเยอะมากนะเราเคยคุยกับเขาอ่ะเขาวัดเป็นตัวเลขส่งผลกระทบเลยว่าเขาลดอะไรไปเท่าไหร่แต่ยังลดได้ไม่ทั้งหมดนะแต่เขามีการพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วตรวจวัดเฮ้ยมีคนที่ทำดีมากเลยนะมีคนเทาๆที่เริ่มทำทีละนิดแต่อย่าลืมว่าจะเปลี่ยน process ทั้งหมดกับเชน100 สาขามันไม่ง่ายก็ต้องเข้าใจเขาอันนี้ก็มีกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มที่ไม่แคร์อะไรเลยก็คงมีฉะนั้น
ทุกอย่างแหละเราแยกเป็นขาวเทาดำเราก็จะรู้ว่าไอ้ร้านอาหารเล็กๆบางร้านเขาก็ทำจนกลายเป็นจุดขายดีแล้วเราจะทำยังไงไอ้เทาๆเนี่ยมันจะเปิดใจง่ายกว่าช่วยกันรณรงค์ทำทีละนิดทีละนิดไอ้เดี๋ยวดำๆถ้ามันจะอยู่ไม่รอดพอโลกมันเริ่มเปลี่ยนคนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้นเดี๋ยวเขาก็ต้องปรับตัวจากดำก็จะมาเป็นเทาเราเชื่อว่าคนทำธุรกิจไม่มีใครต่อต้านหรอกแค่เขายังเห็นประโยชน์กับความสำคัญที่ไม่เท่ากันแต่เมื่อไหร่เขาเห็นผลประโยชน์ไม่ต้องนึกถึงโลกนึกถึงตัวเองถ้าคิดว่าทำแล้วตัวเองดีขึ้นหามุมให้เจอถ้าคนอื่นที่เขาขายดีแล้วเขาทำเรื่องนี้ทำได้แสดงว่ามันมีทางหรือมันมีช่องเราอาจจะยังหาไม่เจอการแยกขยะในร้านอาหารเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากสำหรับเขาไหมถามว่ายากไหมยากแต่ถ้าถามว่ายากเกินกว่าจะจัดการไหมก็อาจจะได้ในระดับหนึ่งนะต้องยอมรับว่าร้านบางร้านที่มันขายเยอะมากอย่างแบบถ้าร้านบุฟเฟ่ต์นี่ปริมาณมันจะเยอะมากถ้าเราต้องแยกทุกอย่างก็จะเหนื่อยปัญหาที่เราเคยคุยกันบางทีร้านไม่ใช่ไม่อยากแยกขยะแต่อุปกรณ์สำหรับการซัพพอร์ตแยกขยะในไทยมันไม่มีก่อนจะไปบอกให้ร้านค้าแยกภาครัฐอาจจะต้องสร้างอุปกรณ์สำหรับแยกขยะเราต้องเข้าใจ process ก่อนเราจะเปลี่ยนแปลง outcome เราต้องเข้าใจ process ปัญหาของมันว่าเกิดจากอะไรถ้าเรามีรถเข็นที่แยกขยะได้ตั้งแต่แรกมันจะแยกตั้งแต่ต้นทางจริงๆแล้วความต้องการในการแยกขยะของร้านอาหารจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเศษอาหารเนาะใช่แล้วก็ถังขยะในประเทศไทยแม่งเป็นวงกลมกี่ลิตรพื้นที่ในครัวทุกตารางเมตรมีค่าโดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้าที่ตารางเมตรละ 2-3,000 บาทการมีถังขยะใหญ่ๆไว้แยกขยะอันหนึ่งเสียพื้นที่1ตารางเมตรกับถังขยะที่ไม่สร้างรายได้ค่าเช่าเดือนละ 2,000 ถ้าเขาต้องแยกขยะ3อันเขาเสีย3ตารางเมตรเดือนละ10,000ไอ้นี้เราต้องเข้าใจเขาฉะนั้นถ้าเราจะทำแบบนั้นรถเข็นมันต้องแยกรถเข็นเสร็จมาถังขยะมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมที่มันคอมแพคแล้วมันเป็นช่องให้เทแบบไหนคือมันต้องคิด process ระหว่างทางแล้วไปถึงปลายทางเลยแต่จะมาบอกว่าอาหารไปอยู่ถึงครัวแล้วคุณมาแยกอีกหน่อยพนักงานบอกว่า KPI เราไม่ใช่การแยกขยะ KPI ก็คือทิ้งล้างจานให้ทันเพื่อเอาจานไปใช้ต่อแล้วไม่มีร้านค้าไหนปัจจุบันให้มีพนักงานล้างจานเกิน1คนแน่นอนเพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้เทคโนโลยีเครื่องล้างจานซึ่งดีนะรักโลกนะเพราะว่าใช้น้ำน้อยลงสะอาดขึ้นอะไรแบบเนี้ยแต่พนักงานล้างจานคือพนักงานที่คนให้ค่าน้อยฉะนั้นจะต้องให้พนักงานล้างจานมาแยกขยะมันไม่มีเวลาฉะนั้นถ้าพนักงานเก็บจานช่วยแยกตั้งแต่แรกโดยการมีอุปกรณ์ให้เหมาะอันนี้จะช่วยได้แต่เคยเห็นนะรถเข็นคือสังเกตร้านอาหารหรือว่าฟู้ดคอร์ทก็ตามที่เขาแยกขยะดีเนี่ยเขาแยกตั้งแต่ที่รถเข็นอย่างที่ต่อบอกเลยก็คือกล่องนึงเนี่ยใส่เศษอาหารแล้วจานชามก็ลงกระมังใหญ่แล้วนอกนั้นขวดพลาสติกอะไรก็ทิ้งลงข้างล่างแค่นั้นเองเพียงแต่ว่าไอเศษอาหารเนี่ยมันบริสุทธิ์แค่ไหนคำว่าบริสุทธิ์คือมีซองพลาสติกไหมมีหลอดไหมมีทิชชู่ไหมแบบมันก็อาจจะมีหลงลืมกันแล้วก็หรือบางห้างที่เราไปกินฟู้ดคอร์ทบางที่เขาก็ให้คนแยกดีนะประเด็นต่อมาในฐานะ end user ที่รู้สึกก็คือมาตรฐานการแยกขยะแต่ละที่ไม่เท่ากันนิยามขยะไม่เหมือนกันมันทำให้ในฐานะผู้บริโภคอันนี้เรียกว่าอะไรวะมันมีอันนึงที่เรียกว่าขยะพลาสติกอันนี้เราชัดเจนขยะเศษอาหารขยะทั่วไปไอ้ทั่วไปคืออะไรวะงงอะไรต้องใส่ทั่วไปวะขยะรีไซเคิลแล้วถ้าจะรีไซเคิลแล้วขวดพลาสติกฉันจะใส่ไหนนึกออกปะคือมันจะมีความงงมันไม่มีใครออกมาทำเป็นสแตนดาร์ดไดซ์เรามีแค่นี้ยึดถือบางคนบางสีไม่เหมือนกันอีกใช่ไอเหลืองนี่มันแทนอย่างหนึ่งไอเหลืองนี่มันแทนอย่างหนึ่งใช่แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันถูกปะถูกเราก็เลยไม่เข้าใจว่าเอาเหรอแล้วมันไม่มีการeducate หรือภาครัฐไม่ออกมาทำให้มันเป็นสแตนดาร์ดเดียวกันจริงๆหรอมันเลยมีความงงของหลายๆเรื่องแต่เราเชื่อว่าคนไทยเป็นคนมีจิตสำนึกนะวันที่ได้ impact เยอะที่สุดคือวันที่มีรูปเต่าทะเลแล้วมีหลอดออกมาโหรูปนั้นนี่คือแบบร้านกาแฟเยอะมากที่ลดใช้หลอด
คือบางทีการพูดมันคือการสื่อสารด้วยภาพบางอย่างปลายทางว่าคุณใครจะคิดว่าร้านกาแฟที่มีหลอดไปอยู่กับเต่าได้ยังไงแต่ impact สุดๆคือบางทีอาจจะต้องเปลี่ยนการเล่าเรื่องเคยเห็นร้านหมูกระทะร้านหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัดนี่แหละเราก็ไปกินแล้วเราก็สังเกตว่าเฮ้ยร้านเนี้ยเขาไม่แจกหลอดก็เป็นร้านบ้านๆเลยนะแต่ตอนเดินไปเข้าห้องน้ำเขามีป้ายหนึ่งแล้วก็มีรูปเต่านี่แหละแล้วเขาบอกว่าร้านเนี้ยขออนุญาตไม่งดแจกหลอดเพราะว่าเนี่ยพอภาพเนี่ยเขาไปเคยเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากหลอดแทงจมูกเต่าเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยข่าวสารพวกนี้มีผลกระทบต่อผู้ประกอบการขนาดนี้เลยเหรอการมีมีเดียหรือสื่อแบบกล้องขึ้นมาช่วยได้เยอะนะแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของมีเดียใดมีเดียเดียวมันเป็นพาร์ทเอาจริงๆมันเป็นความรับผิดชอบของทุกสื่อที่มีนะวันนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นสื่ออะไรคุณต้องนึกถึงคนอื่นก่อนไม่ใช่นึกถึงแต่ตัวเองเพราะสื่อคือทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงสังคมเราเกิดดราม่าอะไรก็เพราะสื่อเราเกิดไวรัลอะไรก็เพราะสื่อเราเกิดการรวมตัวอะไรก็เพราะสื่อจริงเราจะทำลายโลกก็เพราะสื่อเราจะสร้างโลกหรือเปลี่ยนแปลงโลกก็เพราะสื่อฉะนั้นสื่อที่ทำขึ้นมาต้องมีจิตสำนึกเรื่องการยกระดับสังคมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งต่อให้คุณไม่ได้เป็นสื่อที่พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้ามันจะมีบางอย่างที่ทำให้ธุรกิจร้านอาหารในไทยยังไปไม่ถึงความกรีนหรือความยั่งยืนต่อคิดว่ามันคืออะไรการ educate คือต้องบอกว่าผู้ประกอบการไทยอ่ะแค่เอาตัวรอดไปวันๆก็เหนื่อยแล้ว SME ไทยไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐสัดส่วน SME ต่อขนาด GDP ประเทศไทยต่ำมากนะถ้าเทียบกับญี่ปุ่นอิตาลีที่สัดส่วน SME ต่อ GDP เป็นสัดส่วนที่สูงมากประเทศไทยบริษัทใหญ่ครองตลาด 90% ในผู้ประกอบการไม่เกิน 5% หรืออะไรแบบนี้ฉะนั้น SME ไทยจะค่อนข้างหัวเดียวกระเทียมรีบสู้ด้วยตัวเองเสมอฉะนั้นเขาไม่ต้องไปคิดถึงอย่างอื่นหรอกแค่เอาให้มีเงินมาซื้อวัตถุดิบจ่ายเงินเดือนลูกน้องอ่ะมันก็ยากอยู่แล้วนะวันนี้จะให้พูดถึงการรักโลกมันกลายเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากฉะนั้นถึงบอกว่าเฟสแรกคือทำให้เขารู้ว่าเรื่องที่ดีต่อคนอื่นมันทำให้ธุรกิจเขาโตต่อและเป็นจุดขายได้จริงๆอย่างที่สองคือสุดท้ายก็ต้องกลับมาที่ภาครัฐอีกแหละภาครัฐใส่ใจเรื่องนี้จริงๆแค่ไหนหรือทำเป็นแค่กระแสหรือแค่แคมเปญเราเชื่อว่าภาครัฐหลายๆหน่วยงานยังไม่ให้ความสำคัญเรื่องนี้ขนาดนั้นเลยนึกออกไหมเพราะว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองมันทำให้เขาก็ไปเอาเรื่องที่เป็นคะแนนเสียงเขาก่อนก็ต้องยอมรับฉะนั้นถ้าภาครัฐไม่ใส่ใจมันจะส่งต่อมาถึงผู้บริโภคได้ยังไงเรายังมีแคมเปญแค่เป็นชั่วครั้งชั่วคราวอะไรเท่านั้นเลยฉะนั้น SME ก็ต้องเรียนรู้มากขึ้นภาครัฐก็ต้องเข้ามาช่วยมากขึ้นและภาครัฐก็ต้องไปดูว่าจริงๆ process ไหนที่มันเป็นคอขวดแล้วเข้าไปช่วยตรงนั้นคือซัพพลายเออร์อุปกรณ์มันไม่มีอยากดีต่อโลกแต่จังหวัดชั้นมันมีแค่อาเจกร้านยี่ปัวขายพลาสติกอ่ะแล้วจะให้ซื้อจากไหนอ่ะถูกไหมมันคือซัพพลายเชนที่เราต้องคิดทั้งระบบอ่ะขาดการสนับสนุนทั้งระบบและการให้ความรู้ข้อมูลเนาะอีกอย่างหนึ่งคือเราว่ากฎข้อบังคับก็ยังไม่แข็งแรงยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าร้านนี้พยายามลงทุนกับภาชนะอะไรบางอย่างเพื่อลดพลาสติกหรือจัดระบบอะไรบางอย่างให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลงทุนทำบ่อบำบัดน้ำเสียบ่อดักไขมันอะไรต่างเสิร์ฟหลอดกระดาษให้กับลูกค้าเพื่อที่จะลดอย่างน้อยก็ลดพลาสติกแต่ลูกค้ารู้สึกว่ากินแล้วมันแบบยุ่ยปากจังเลยไปสนับสนุนร้านอื่นที่แบบพลาสติกเต็มที่เลยแบบเนี้ยมันทุกอย่างทุกร้านไม่ได้อยู่ในกติกาเดียวกันทำให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบทางธุรกิจก็มีผลเหมือนกันใช่ก็เขาจะเห็นว่ากทมก็พยายามเนาะถ้าแยกขยะจะลดการเก็บขยะเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคิดว่าช่วยไหมเพิ่มตั้งเท่าไหร่นะ4 เท่าร้านค้าบอกว่ากูจ่ายตำรวจตู้แดงแพงกว่านี้อีกนึกออกปะมันมีความไม่เท่าเทียมอะไรหลายๆอย่างเข้าใจเนาะกทมพยายามทำดีซึ่งดีนะหมายถึงว่าต้องยอมรับว่าตั้งแต่เห็นในตลาดมากทมยุคเนี่ยเป็นยุคที่ใส่ใจเรื่องขยะเยอะที่สุดแล้ว
แต่พอไหมไม่พอแต่เห็นทิศทางที่ดีแต่ประเทศไทยไม่ใช่กทมนึกออกไหมในจังหวัดอื่นนี่ยังน้อยมากเฮ้ยแต่จะบอกว่าผู้ประกอบการต่างจังหวัดร้านที่มีการศึกษาใส่ใจเรื่องนี้มากกว่าร้านในกรุงเทพนะหรอไม่รู้เพราะอะไรแต่รู้สึกได้ว่าจริงๆผู้ประกอบการต่างจังหวัดอ่ะเขารักบ้านเกิดคือคนกรุงเทพแบบมันไม่มีความผูกพันกับกรุงเทพแต่เราว่าต่างจังหวัดหลายจังหวัดดีแล้วเขาเป็นคอมมูนิตี้ที่เล็กเท่านั้นทุกคนรู้จักกันหมดทุกคนบอกต่อกันอันนี้คือสุดท้ายก็กลับมาเมื่อเราช่วยเหลือกันเรารู้จักกันเวลาคนหนึ่งทำดีมันจะไปดีต่อคนอื่นคนอื่นจะอยากทำดีด้วยอย่างร้านอาหารในนิวยอร์กไม่รู้รัฐอื่นเป็นไหมน่าจะเป็นเหมือนกันเขาจะมีป้ายประมาณ A4 ติดไว้หน้าร้านทุกร้านเลยเหมือนเป็นกฎข้อบังคับเลยว่าร้านเนี้ย A ร้านเนี้ย B บวกร้านนี้ C เป็นเกรดของเรื่องสุขอนามัยเหมือนกับกรมอนามัยอะไรเงี้ยบังคับว่าทุกร้านอาหารจะต้องมีป้ายนี้ติดซึ่งเป็นศักดิ์ศรีของร้านอาหารแต่ละร้านมากเลยนะว่าถ้าเขาไม่ได้ A เนี่ยเขาเสียหน้าถ้าเราเอาโมเดลเนี้ยวิธีเนี้ยมาใช้แต่ว่าเป็นเรื่องของเฮ้ยร้านเนี้ยใส่จานสีแวดล้อมว่ะแยกขยะว่ะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มาจากภาครัฐเพราะนานเหรอไม่ใช่ภาครัฐไม่มีความเราจะเห็นสัญลักษณ์จากภาครัฐติ๊กเกอร์เต็มไปหมดเลยถามว่าลูกค้าแคร์ไหมเพราะความกวดขันความเข้มข้นคือต่ำความน่าเชื่อถือคือไม่มีความน่าเชื่อถือแต่เรามีสัญลักษณ์สีแดงๆแปะที่ร้านจากมิชลินซึ่งเป็นยางรถยนต์เราให้ค่านึกออกไหมฉะนั้นมันอาจจะต้องสร้างแบรนด์ตัวนี้ให้น่าเชื่อถือก่อนแล้วคนถึงจะอยากจะได้แบรนด์นี้สิ่งที่เราอยากแปะติ๊กเกอร์อยู่หน้าร้านเป็นเอกชนต่างประเทศเป็นเอกชนไทยภาครัฐคือไว้ล่างสุดเรียงตามความน่าเชื่อถือธงฟ้าไทยจีเล็กไม่แค่เพราะมันคือความน่าเชื่อถือมันถึงจะมี impact ต่อผู้บริโภคถูกปะถูกวันนี้ได้เห็นไอเดียแล้วก็ได้เชื่อมโยงเนาะว่าเฮ้ยจริงๆร้านอาหารมีผลมากๆเลยกับการทำให้สังคมน่าอยู่และไปสู่ความยั่งยืนทั้งเรื่องสังคมและเรื่องสิ่งแวดล้อมกลับมาที่งานของต่อทิ้งท้ายนิดนึงครับความฝันของต่อที่อยากจะให้ทุกร้านมาเป็นเพื่อนกันมันจะต่อยอดไปถึงอะไรได้บ้างในเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมคือเราไม่มีความฝันสูงสุดอะแต่ว่าเป้าหมายมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นinfinite game อะเราก็คิดว่าก็ทำทุกวันให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆสังคมมันก็คงจะดีขึ้นทางใดทางหนึ่งวันนี้เราเริ่มสร้างคอมมูนิตี้ก็เห็นข้อดีเห็นข้อจำกัดก็ต้องไปพัฒนาต่อก็คิดแค่ว่าวันหนึ่งอะไรที่มันจะพอสร้าง positive impact ออกไปได้ไม่เฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวเรื่องการช่วยเหลือกันเรื่องการอยู่รอดก็พยายามจะทำขึ้นไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันธุรกิจเราก็ต้องอยู่รอดด้วยในสถานการณ์วันนี้มันกระทบหมดเลยเนาะร้านอาหารไม่มีตังค์สปอนเซอร์ก็ไม่มีตังค์พอสปอนเซอร์ไม่มีตังค์เราก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อแต่สำคัญที่สุดคือทุกอย่างทำอะไรอยากฝากทุกคนว่ามีจุดยืนที่ดีเมื่อจุดยืนที่ดีมันมีไม่ว่าจะทำอะไรมันจะออกมาดีเสมอตั้งแต่เริ่มต้นเนาะเพราะว่าจริงๆเราก็มีคำถามอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยการทำเพื่อสังคมสิ่งแวดล้อมมันต้องลงทุนฉันไม่มีเวลาไม่มีตังค์อะไรมาทำอย่างนี้หรอกเราก็ตั้งคำถามว่าถ้าคุณเริ่มต้นแบบนี้วันหนึ่งที่ร้านคุณโตหรือคุณรวยแล้วคุณจะให้คำมั่นสัญญาได้ไหมว่าคุณจะกลับมารับผิดชอบสังคมหรือเพราะคุณโตมาแบบนี้ไงอยากจะบอกว่าธุรกิจเลิกคิด CSR Social Corporate Social Responsibility คือส่วนใหญ่มันเป็นรวยแล้วค่อยทำคุณทำธุรกิจอื่นคุณแบ่งตังค์ไปปลูกป่าเป็นเหรอคุณทำธุรกิจอื่นคุณบริจาคผ้าห่มเป็นใครบริจาคผ้าห่มธุรกิจที่ดีมันคือ CSV Creating Share Value ให้ทำธุรกิจกับการยกระดับสังคมเป็นเรื่องเดียวกันฉะนั้นทุกวันที่คุณทำธุรกิจสังคมจะโตไปด้วยนี่คือทิศทางใหม่ต้องอยู่ตั้งแต่ Day 1เราจะไม่เหนื่อยทุกวันนี้ต่อเพนกวินไม่เหนื่อยในการสร้างสังคมเพราะ
ธุรกิจเราทำเพื่อเงิน 100% แต่ทุกครั้งที่เราทำอะไรสังคมจะดีขึ้นไม่มากก็น้อยและทุกครั้งสังคมที่ดีขึ้นเราจะได้ไปกับสังคมด้วยเพราะเราคิด business model ให้มันกลายเป็น CSV เชื่อมสังคมกับธุรกิจเป็นเรื่องเดียวกันมันเหตุทีเดียวไม่ต้องรอรวยก่อนแล้วค่อยคิดถึงคนอื่นใช่ไม่ต้องรอรวยก่อนแล้วค่อยรับผิดชอบสิ่งแวดล้อมสังคมให้มันอยู่ในโจทย์ตั้งแต่วันแรกที่ทำโอเควันนี้ได้แรงบันดาลใจได้ความรู้แล้วก็ผมเชื่อว่า FC คุณต่อเพนกวินนะครับที่เป็นร้านอาหารก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวแรงบันดาลใจเหล่านี้นะเข้าไปตั้งเป็นหนึ่งเป้าหมายเล็กๆนะครับและเห็นโอกาสทางธุรกิจด้วยนะครับในการทำร้านอาหารนี่ขอบคุณต่อมากๆเลยขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังก้องกินกรีนทอล์กนะครับถ้าชอบฟังความรู้แนวคิดและการใช้ชีวิตที่เป็นมิตรต่อโลกจากผู้คนในหลากหลายวงการแบบนี้ก็ฝากกดติดตามได้ที่ช่องก้องกินกรีนในทุกช่องทางทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram และก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ